อดอล์ฟ ฮิตเลอร์ท่านผู้นำแห่งอาณาจักรไรช์ที่3นาย10ผู้มีความทะเยอทะยานในสงครามโลกครั้งที่1เขาได้รับบาดเจ็บในสงครามครั้งนั้นแต่ก็สามารถรอดชีวิตมาได้จนกระทั่งสามารถก้าวขึ้นมากุมอำนาจสูงสุดทั้งการเมืองและการทหารได้สำเร็จและนำพาให้ประเทศเยอรมนีก้าวเข้าสู่สงครามโลกครั้งที่2ในฐานะประเทศผู้นำของฝ่ายอักษะแม้ว่าฮิตเลอร์จะสามารถพัฒนาประเทศเยอรมนีได้อย่างมากในทุกๆด้านรวมถึงสามารถสร้างกองทัพนาซีอันเกรียงไกรขึ้นมาได้ก็ตามแต่ในความสำเร็จนั้นก็มีความโศกเศร้าจากความสูญเสียปนอยู่ด้วยฮิตเลอร์อาจจะสามารถครองใจประชาชนชาวเยอรมันส่วนหนึ่งเอาไว้ได้แต่ในอีกด้านหนึ่งแล้วก็มีผู้คนรวมทั้งบรรดาทหารที่โกรธแค้นเขาและปรารถนาที่จะสังหารฮิตเลอร์อยู่เช่นกันวันนี้อับดุลไททูบจะมาเล่าให้ฟังครับว่าเหตุใดจึงมีผู้ที่รังเกียจฮิตเลอร์จนกระทั่งมุ่งหมายที่จะทำลายชีวิตของเขากันครับ1. แรงจูงใจในการสังหารฮิตเลอร์เมื่ออดอล์ฟ ฮิตเลอร์กุมอำนาจเบ็ดเสร็จทั้งทางการเมืองและทางทหารของเยอรมนีได้แล้วเขาก็มีความพยายามที่จะนำพาประเทศก้าวเข้าไปสู่สงครามซึ่งก็มีนายทหารและพลเรือนหลายคนที่หลงไปกับลมปากของฮิตเลอร์สนับสนุนให้ท่านผู้นำของเขาทำเช่นนั้นแต่ก็ยังมีนายทหารและพลเรือนอีกหลายคนที่ไม่เห็นด้วยและพยายามที่จะสังหารฮิตเลอร์เนื่องจากพวกเขาเล็งเห็นแล้วว่าสงครามที่ฮิตเลอร์ต้องการนั้นจะนำพาความสูญเสียและล่มสลายมาให้กับประเทศเยอรมนีอย่างแน่นอนจึงมีการรวมตัวกันอย่างลับๆที่จะทำการต่อต้านและสังหารฮิตเลอร์เพื่อเป็นการตัดไฟตั้งแต่ต้นลมโดยผู้ที่ได้รับการยกย่องว่าเป็นผู้นำในการต่อต้านฮิตเลอร์ก็คือนายพลลุดวิกเบกเมื่อนายพลลุดวิกเบกเล็งเห็นแล้วว่าฮิตเลอร์กำลังจะก่อสงครามขึ้นเขาก็เขียนจดหมายไปเตือนฮิตเลอร์ว่าให้ยุติความคิดนี้แต่ฮิตเลอร์ก็ไม่ได้ให้ความสนใจกับจดหมายของเบกเลยซึ่งในเวลาต่อมานายพลเบกก็ลาออกจากการเป็นทหารเพื่อเป็นการแสดงถึงความไม่เห็นด้วยในการที่ฮิตเลอร์จะก่อสงครามขึ้นซึ่งแม้ว่าเบกจะลาออกไปแล้วก็ตามแต่เขาก็ยังเป็นผู้มีบารมีมากในกองทัพจนกระทั่งนายทหารเยอรมันโดยเฉพาะนายทหารที่รวมตัวกันต่อต้านฮิตเลอร์ยกย่องให้นายพลเบกเป็นศูนย์กลางของการรวมตัวกันในครั้งนี้เนื่องจากไม่เห็นด้วยกับการฆ่าล้างเผ่าพันธุ์ชาวยิวและการทำสงครามอย่างโหดร้ายเชื้อไฟของการโค่นล้มฮิตเลอร์จึงเริ่มต้นขึ้นด้วยสาเหตุนี้ 2. การลอบสังหารฮิตเลอร์ที่มีมาก่อนแผน20จุลายก่อนที่แผนการลอบสังหารฮิตเลอร์ตามแผน20จุลายจะเริ่มต้นขึ้นนั้นก็มีผู้พยายามจะสังหารฮิตเลอร์มาแล้วตั้งแต่เดือนพฤศจิกายนปี1921ซึ่งเป็นช่วงเวลาก่อนสงครามโลกครั้งที่2จะเริ่มต้นขึ้นถึง18ปีโดยในตอนนั้นคนร้ายแฝงตัวปะปนมากับผู้ที่มาฟังคำปราศัยของฮิตเลอร์และเมื่อได้โอกาสเขาก็ใช้ปืนยิงฮิตเลอร์แต่กระสุนพลาดเป้าหมายฮิตเลอร์จึงรอดชีวิตมาได้ส่วนผู้ที่เป็นมือปืนก็โชคดีที่อาศัยความชุลมุนหลบหนีไปได้หลังจากนั้นก็มีความพยายามที่จะสังหารฮิตเลอร์อีกหลายครั้งทั้งการลอบยิงการวางยาพิษในอาหารรวมถึงการส่งจดหมายอาบยาพิษให้กับฮิตเลอร์แต่แผนการครั้งนี้ก็รั่วไหลออกมาก่อนฮิตเลอร์จึงได้รับการแจ้งเตือนได้ทันการลอบสังหารฮิตเลอร์ที่น่าสนใจอีกครั้งหนึ่งเกิดขึ้นเมื่อวันที่8พฤศจิกายนปี1939โดยผู้ที่ลงมือก็คือนายโจฮันจอร์จเอลเซอร์ซึ่งแรงจูงใจทำให้เขากระทำการในครั้งนี้ก็คือเขาไม่เห็นด้วยกับความเป็นเผด็จการของฮิตเลอร์รวมถึงนโยบายอันเกี่ยวกับเรื่องแรงงานของพรรคนาซีเมื่อนายเอลเซอร์ได้รู้ว่าฮิตเลอร์จะไปปราศัยที่โรงเบียร์บัวเกอร์เบราที่เมืองมิวนิกเขาก็ลอบวางระเบิดไว้ที่ด้านหลังแท่นปราศัยเนื่องจากบริเวณนั้นมีการวางกำลังรักษาความปลอดภัยที่ค่อนข้างหละหลวมโดยที่เขาตั้งเวลาการจุดชนวนระเบิดไว้ที่21:20 นาทีหากในวันนั้นทุกอย่างเป็นไปตามที่นายเอลเซอร์วางแผนเอาไว้สงครามโลกครั้งที่2ก็อาจจะปิดฉากลงอย่างรวดเร็วแต่ในขณะที่ถึงเวลา21:07 นาทีฮิตเลอร์ก็ยุติการปราศัยเร็วกว่ากำหนดเพียง3นาทีแล้วเดินออกไปจากโรงเบียร์ดังนั้นเมื่อระเบิดเวลาทำงานฮิตเลอร์จึงรอดชีวิตไปได้อย่างหวุดหวิดส่วนนายเอลเซอร์ก็ถูกจับกุมตัวไว้ได้ในขณะที่กำลังจะหลบหนีข้ามพรมแดนไปยังประเทศสวิตเซอร์แลนด์และถูกประหารชีวิตในวันที่9เมษายนปี1945ซึ่งเป็นช่วงเวลาก่อนสงครามโลกครั้งที่2จะจบสิ้นลงเพียง2สัปดาห์เท่านั้นหลังจากที่สงครามโลกครั้งที่2ยุติแล้ววีรกรรมของนายเอลเซอร์จึงได้รับการยกย่องเป็นอย่างมาก
แม้ว่าจะมีการลอบสังหารฮิตเลอร์อยู่หลายครั้งแต่ก็ไม่มีครั้งใดที่มีการวางแผนได้ซับซ้อนเท่ากับแผน 20 จุลายที่กำลังจะกล่าวถึงต่อไป 3. กำเนิดแผนลับ 20 จุลายดังที่ได้กล่าวมาแล้วครับว่ามีการพยายามจะสังหารฮิตเลอร์มาโดยตลอดซึ่งในครั้งนี้ขบวนการกู้ชาติเยอรมนีที่นำโดยพลตรีฮันส์โอสเตอร์หัวหน้าสำนักงานข่าวกรองทหารกองทัพบกเยอรมนีพลเอกอาวุโสลุกวิกเบกอดีตหัวหน้าเสนาธิการทหารและจอมพลแอลวินฟอนวิสเลเบิร์นผู้บัญชาการกองทัพเยอรมนีด้านตะวันตกรวมไปถึงผู้ก่อการคนอื่นๆที่เป็นทั้งทหารและพลเรือนก็ได้วางแผนกันว่าจะใช้โอกาสที่ฮิตเลอร์เดินทางไปที่รังหมาป่าซึ่งเป็นบังเกอร์ที่ตั้งอยู่ที่รัสเทนเบิร์กในเขตรัสเซียตะวันออกเป็นสถานที่กระทำการลอบสังหารฮิตเลอร์ผู้ก่อการวางแผนต่อไปว่าเมื่อทำการสังหารฮิตเลอร์สำเร็จแล้วพวกเขาก็จะนำแผนวาลคิรีมาใช้ซึ่งแผนวาลคิรีนี้ก็คือแผนปฏิบัติการเพื่อรักษาความสงบเรียบร้อยในประเทศในกรณีที่เกิดสุญญากาศทางอำนาจของฮิตเลอร์ขึ้นหรือในกรณีที่มีการก่อจลาจลของประชาชนโดยหน่วยกำลังสำรองก็จะนำกำลังทหารเข้าจัดการกับปัญหาดังกล่าวด้วยเหตุนี้คณะผู้ก่อการโค่นล้มฮิตเลอร์จึงเล็งเห็นประโยชน์ของแผนวาลคิรีและจะนำแผนนี้มาใช้เพื่อยึดอำนาจของพรรคนาซีและรัฐบาลของเยอรมนีในตอนนั้นแต่ผู้ที่มีอำนาจในการประกาศใช้แผนวาลคิรีมีอยู่เพียงคนเดียวคือนายพลฟรีดิชฟรอมดังนั้นแล้วคณะผู้ก่อการจึงได้ไปเชิญชวนให้นายพลฟรอมเข้าร่วมก่อการในครั้งนี้ด้วยซึ่งนายพลฟรอมก็ยินยอมเข้าร่วมในปฏิบัติการ 20 จุลายด้วยแม้ว่าเขาจะไม่ได้เต็มใจนักก็ตามเมื่อวางแผนการทุกอย่างแล้วสิ่งสุดท้ายที่คณะผู้ก่อการต้องทำคือค้นหาตัวของผู้ที่สามารถเข้าใกล้ฮิตเลอร์ได้และวางระเบิดในห้องประชุมที่รังหมาป่าซึ่งผู้ที่เข้ามาทำหน้าที่อันสำคัญมากนี้ก็คือพันโทคลาวส์ฟอนสตอฟเฟนแบกนายทหารฝ่ายเสนาธิการทหารวีรบุรุษจากสมรภูมิที่ตุนิเซียที่ทำให้เขาสูญเสียดวงตาข้างซ้ายมือขวาและนิ้วอีก2 นิ้วที่มือซ้ายหากพันโทสตอฟเฟนแบกสามารถสังหารฮิตเลอร์ได้แล้วคณะผู้ก่อการในแผนลับ 20 จุลายก็จะใช้แผนวาลคิรีและเข้ายึดอำนาจการปกครองของประเทศและกองทัพได้ทันที 4. วันสังหารท่านผู้นำในตอนแรกนั้นพันโทสตอฟเฟนแบกจะลงมือกระทำการในวันที่ 11 กรกฎาคม ปี 1944 ซึ่งเขาก็สามารถเข้าไปที่รังหมาป่าได้เรียบร้อยแล้วแต่ทางคณะผู้ก่อการเห็นว่าควรจะสังหารไฮริช ฮิมเลอร์ซึ่งเป็นผู้รับผิดชอบหน่วย SS และจอมพลเฮอร์มาน เกอริงผู้บัญชาการกองทัพอากาศไปพร้อมกับการปฏิบัติการในครั้งนี้ดังนั้นเมื่อบุคคลทั้งสองไม่ได้อยู่ที่รังหมาป่าด้วยสตอฟเฟนแบกจึงต้องยกเลิกการลอบสังหารในครั้งนี้ต่อมาในวันที่ 15 กรกฎาคมพันโทสตอฟเฟนแบกก็ลงมือกระทำการอีกครั้งโดยในครั้งนี้ฮิมเลอร์และเกอริงเข้าร่วมประชุมกับฮิตเลอร์ด้วยแต่ก็เป็นที่น่าเสียดายว่าฮิตเลอร์ออกจากห้องประชุมก่อนเวลาที่กำหนดไว้สตอฟเฟนแบกจึงต้องยกเลิกปฏิบัติการสำคัญนี้อีกครั้งในวันที่ 20 กรกฎาคมสตอฟเฟนแบกก็ลงมือกระทำการอีกครั้งซึ่งในครั้งนี้ทุกๆอย่างก็ดูจะเป็นไปตามที่เขาและคณะผู้ก่อการวางแผนเอาไว้โดยก่อนที่จะเข้าไปในห้องประชุมสตอฟเฟนแบกก็แอบเข้าไปในห้องน้ำและใช้ครีมบีบตัวจุดระเบิดที่เป็นหลอดทองแดงบางๆที่ภายในบรรจุกรดเอาไว้ซึ่งจะใช้เวลาประมาณ10 นาทีในการกัดกร่อนสายรั้งเข็มแทงชนวนตามแผนการแล้วสตอฟเฟนแบกต้องใช้ครีมบีบตัวจุดระเบิด2 ลูกแต่เขาก็ถูกขัดจังหวะเสียก่อนจึงจุดชนวนระเบิดได้เพียงลูกเดียวเมื่อเข้าไปในห้องประชุมสตอฟเฟนแบกก็วางกระเป๋าที่ภายในมีระเบิดซุกซ่อนอยู่ไว้ใต้โต๊ะใกล้กับตำแหน่งที่ฮิตเลอร์ยืนอยู่แล้วหลังจากนั้นเขาก็ลอบออกมาจากห้องประชุมพร้อมกับผู้ช่วยอีก1 คนในขณะที่ฮิตเลอร์และนายทหารคนอื่นๆกำลังประชุมอยู่นั้นก็เกิดระเบิดขึ้นในห้องประชุมส่วนพันโทสตอฟเฟนแบกพร้อมกับผู้ช่วยก็รีบขึ้นเครื่องบินกลับไปที่กรุงเบอร์ลินด้วยความดีใจเพื่อดำเนินแผนการขั้นสุดท้ายพร้อมด้วยคณะผู้ต่อต้านฮิตเลอร์การที่สตอฟเฟนแบกลงมือกระทำการในวันที่ 20 กรกฎาคม ปี 1944 จึงเป็นที่มาของคำว่าแผน 20 จุลาย 5. ฮิตเลอร์ชำระแค้นแม้ว่าแผนลอบสังหารฮิตเลอร์ในครั้งนี้จะถือได้ว่ามีการวางแผนมาเป็นอย่างดีก็ตามแต่แผนการในครั้งนี้ต้องล้มเหลวลงอย่างน่าเสียดายเนื่องจากเหตุประการสำคัญก็คือฮิตเลอร์รอดชีวิตจากการลอบสังหารโดยบาดเจ็บเพียงเล็กน้อย
และมีผู้เสียชีวิตเพียง3 ศพเท่านั้นเมื่อพันโทสต็อปเฟนแบกกลับถึงกรุงเบอร์ลินแล้วเขาก็ได้รู้ว่าฮิตเลอร์รอดชีวิตจากการลอบสังหารนอกจากนั้นบรรดาพรรคพวกของเขาที่รออยู่ในกรุงเบอร์ลินก็ไม่ได้เคลื่อนกำลังไปยึดสถานที่สำคัญในกรุงเบอร์ลินเลยและเมื่อนายพลฟรีดริชฟรอมที่มีอำนาจสั่งให้ดำเนินตามแผนวาลคิรีรู้ว่าท่านผู้นำยังมีชีวิตอยู่เขาก็แปรพรรคกลับไปอยู่ที่ฝ่ายของฮิตเลอร์ทันทีและนำกำลังทหารออกจับกลุ่มผู้ร่วมขบวนการต่อต้านฮิตเลอร์ในครั้งนี้ในที่สุดพันโทสต็อปเฟนแบกก็ถูกจับกุมพร้อมกับคนสนิทของเขาแล้วถูกประหารด้วยการยิงเป้ารวมถึงผู้ก่อการคนอื่นๆด้วยส่วนฮิตเลอร์นั้นก็กวาดล้างผู้ที่เป็นปฏิปักษ์กับเขาทำให้มีการจับกุมทหารและพลเรือนประมาณ 7,000 คนซึ่งถูกประหารไปเกือบ 5,000 ศพสาเหตุที่ฮิตเลอร์รอดชีวิตจากการลอบสังหารในครั้งนี้ก็เพราะว่าพันโทสต็อปเฟนแบกจุดชนวนระเบิดได้แค่ลูกเดียวนอกจากนั้นเมื่อเขาออกมาจากห้องประชุมที่รังหมาป่าก็มีนายทหารคนหนึ่งเตะไปโดนกระเป๋าที่ใช้ซ่อนระเบิดโดยบังเอิญนายทหารท่านนั้นจึงย้ายกระเป๋าไปวางที่ด้านหลังขาโต๊ะซึ่งทำมาจากไม้ท่อนหนาซึ่งเปรียบเสมือนเป็นสิ่งที่ลดอำนาจการทำลายล้างของระเบิดลงไปอีกท่านผู้นำแห่งอาณาจักรไรท์ที่3จึงรอดชีวิตมาได้อย่างหวุดหวิดฮิตเลอร์อาจจะเป็นคนดวงแข็งที่สามารถรอดชีวิตจากการลอบสังหารมาได้หลายครั้งแต่ในท้ายที่สุดแล้วเขาก็ต้องเป็นฝ่ายพ่ายแพ้และจบชีวิตลงด้วยน้ำมือของตนเองส่วนบุคคลหลายคนที่เคยต่อต้านฮิตเลอร์จนกระทั่งถูกประหารก็กลับมาเป็นวีรบุรุษที่คนในรุ่นหลังกล่าวถึงอย่างชื่นชมจนกระทั่งถึงทุกวันนี้